ร้องไห้อย่างแน่นอน มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะใน YouTube คอมเมนต์บอกมาว่ามีสูตรครีมชีสที่เอาไว้ท็อปบนกาแฟไว้ท็อปบนเครื่องดื่มไหมวันนี้ก็เลยมาทำคลิปนะคะสูตรของครีมชีสที่เอาไว้ท็อปบนเครื่องดื่มนะคะก็คือจะมีวิปปิ้งครีม100 ml นะคะครีมชีส100 กรัมค่ะนมข้นหวานนะคะ50 ml นมสด50 ml แล้วก็เกลือนะคะเล็กน้อยค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเราก็จะใส่ครีมชีสค่ะอันนี้เป็นครีมชีสที่เราเอามาทำขนมนะคะตัวครีมชีสเนี่ยเพื่อนๆจะต้องตีวันต่อวันนะคะก็คือตีแค่พอใช้นะคะไม่ต้องตีเผื่อไว้เยอะแล้วเวลาตีเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะเมื่อใส่ส่วนผสมทุกอย่างรวมกันหมดแล้วนะคะเราก็จะไปทำการตีให้เข้ากันค่ะคำแนะนำนะคะเวลาที่จะทำครีมชีสให้นำครีมชีสออกมานอกตู้เย็นก่อนนะคะในคลิปเนี่ยสำลีไม่ได้เอาออกมาเวลาที่ตีมันก็ค่อนข้างที่จะตียากแล้วก็อาจจะจับตัวเป็นก้อนนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้เนี่ยก็แนะนำให้เอาออกมาวางไว้นอกตู้เย็นให้เป็นอุณหภูมิห้องเนาะมันก็จะได้ง่ายนะคะอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับในการทำครีมชีสนะคะนี่นะคะครีมชีสของเราก็ได้แล้วประมาณนี้นะคะไม่ต้องให้มันตั้งยอดเนาะเพราะว่าจะทำเครื่องดื่มก็นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปทำเครื่องดื่มกันนะคะและนี่นะคะก็คือครีมชีสของเราที่ทำออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆจะต้องตีให้มันไม่เป็นก้อนนะคือจะต้องวางครีมชีสไว้นอกตู้เย็นซึ่งเมื่อกี้ที่เราทำเราลืมเอาครีมชีสออกมามันก็เลยเป็นก้อนแบบนี้เนี่ยแหละค่ะคือข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่เอาครีมชีสออกมานะก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเราทำให้ดูเนาะรสชาติของครีมชีสมันก็จะออกเป็นกลิ่นครีมชีสมีหวานนิดๆจากตัวนมข้นหวานนะคะแต่โดยรวมแล้วก็อร่อยดีโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูจากครีมชีสวันนี้นะคะก็จะมีนมชมพูค่ะชาไทยนมเหนียวนะคะแล้วก็โคบูครีมชีสค่ะเราจะมาเริ่มที่นมชมพูกันเลยค่ะขวดใหม่เปิดยากนมชมพูใส่ไปค่ะ40 ml ค่ะหวานตัดขาบอกเลย แต่ถ้าใครชอบก็สามารถเพิ่มลดได้นะตามปริมาณที่ตัวเองชอบไม่ใส่เท่านี้ก็ได้นะคะก็เติมนมค่ะ120 ml ต่อไปก็คือจะเป็นเมนูนี่โคบูค่ะโคบูไม่ได้มีอะไรมากนะคะเป็นกาแฟสกัดเย็นที่เราสกัดไว้แล้วก็เทลงไปเดี๋ยวเรามาเติมน้ำแข็งนะคะก็แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นชาไทยนมเหนียวนะคะนี่คือเป็นอันนี้เป็นชาไทยครีมชาไทยที่เราทำเองนะคะเดี๋ยวสมนี้ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ว่าวิธีทำชาไทยตัวนี้สเปซชาไทยเนี่ยทำยังไงนี่นะคะก็จะตักตัวนี่เห็นไหมให้ดูจะตักตัวสเปซชาไทยนะคะลงในแก้วค่ะแล้วก็จะเอียงแก้วนะคะเลอะจากนั้นนะคะก็เติมนมสดค่ะ120 ml นะคะโอเคได้ทุกแก้วแล้วก็เติมน้ำแข็งค่ะเราจะไม่เติมให้แบบเต็มมากนะเพราะว่าเราจะมีพื้นที่ไว้สำหรับเติมครีมชีสด้านบนนะคะเราจะเว้นพื้นที่ให้ครีมชีสด้านบนนะประมาณนี้โอเคใส่นิดนึง โอเคค่ะจากนั้นนะคะก็เราก็จะตักครีมชีสที่เราตีไว้นะคะใส่ลงไปค่ะนี่นะคะ
โอ้โหจุกๆคนรักครีมชีสจะต้องร้องไห้อย่างแน่นอน สูตรนี้นะคะถ้าใส่ปริมาณสัก50 กรัมหรือว่า80 กรัมเนี่ยก็จะได้ประมาณ6แก้วนะคะครีมชีสเนี่ยแนะนำให้ตีให้พอแค่พอใช้ก็พอนะไม่ต้องเก็บไว้นานเก็บไว้ในตู้เย็นตลอดนะคะเพราะว่ามันมีความเป็นนมเป็นอะไรเนาะอร่อยมากนี่นะคะเครื่องดื่มที่ทำจากครีมชีสของเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะนมชมพูนะคะคือรสชาติมันค่อนข้างที่จะหนักเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เยอะใส่ปริมาณประมาณ50 กรัม60 กรัมถึง80ก็พอนะคะถ้าใส่เยอะมันจะเลี่ยนอร่อยอะอร่อยจริงไม่ติงนัง และนี่นะคะก็เป็นสูตรครีมชีสที่สามารถเอาไปท็อปกับเครื่องดื่มอื่นๆได้ตามที่เพื่อนๆอยากจะไปท็อปนะคะตามที่ลูกค้าสั่งนะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะถ้าชอบวิดีโอของสำลีก็ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะหรือถ้าอยากจะเมาส์มอยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะสำลีมีช่องทางอื่นๆให้เพื่อนๆไปติดตามด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage IG นะคะแล้วก็ TikTok มีด้วยนะ TikTok จะเป็นคอนเทนต์ตลกๆขำๆเพื่อนๆก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ